Command and Conquer ชื่อนี้ถ้าไม่ได้เป็นเด็กหนวดแบบเราก็คงเป็นเด็กติดโทรศัพท์ที่กำลังเบื่อทุกแอปและรอให้ Marvel Rivals ลงเครื่องพกพาจนนั่งหาอะไรก็ตามที่มีชื่อ Rivals อยู่ในนั้นมันเป็นแฟรนไชส์ที่อายุยืนแต่ก็เจ็บปวดกับแฟนๆในยุคปัจจุบันที่เราก็มั่นใจว่ายังคงยึดติดกับภาคเก่าๆสังเกตได้จากแฟนโปรเจกต์จำนวนมากที่เน้นอัปเดตเกมให้มันรันกับคอมยุคใหม่ได้ถึงงั้นเราไม่ได้จะมาพูดถึงแฟรนไชส์ทั้งหมดในวิดีโอนี้เราไม่ได้เป็นแฟนเกมวางแผนขนาดตามเล่น Command and Conquer ครบทุกภาคเราเป็นชาว FPS ที่ติดกับของแฟรนไชส์นี้เพราะเกมเดียวที่พาเราจากพี่น้องของมันทั้งหมดเรากำลังพูดถึงเกมเดินหน้ายิงหนึ่งเดียวที่ได้วางขายท่ามกลางเครือญาติที่มีแต่ Real Time Strategy นี่คือ Command and Conquer Renegade ครั้งเดียวที่ทีมงานเทพ RTS ลองมาทำ First Person Shooterเรารู้จัก Renegade ตั้งแต่สมัย Red Alert 2 หรือที่หลายคนติดปากว่ายูริกำลังแพร่หลายในร้านเกมนั่นก็คือเกมเจ้าของวลีเด็ดอย่างหรือ ใช่แล้วถ้าใช้เวลาสังเกตหน้าเมนูสักหน่อยจะรู้ว่าเกมยกทัพถล่มศัตรูสุดคลาสสิกนี่เป็นเกมในแฟรนไชส์เดียวกับ Renegade ที่เรากำลังพูดถึงและหากใครเกิดคำถามว่าทำไมมันดูต่างกันทั้งในแง่การออกแบบไปจนถึงยุคสมัยเราก็ต้องขอเชิญทุกคนเข้าสู่บทเรียนประวัติศาสตร์ Command and Conquer แบบย่อๆก่อนสักหน่อยมันก็เริ่มตั้งแต่ Westwood Studio หนึ่งในทีมงานเก่าแก่ที่ตอนนี้ก็ได้ร่วงโรยไปตามกาลเวลาทว่าในวันอันรุ่งโรจน์ของพวกเขาทีมนี้ก็ได้ผลิตเกมในตระกูลขึ้นหิ้งจำนวนไม่น้อยชื่อเด่นๆอย่างเช่น Eye of the Beholder ที่อยู่ในจักรวาลของ Dungeons and Dragons หรือ Dune ที่มีลิซันอัลกาอีฟนั่นแหละซึ่งโลกไซไฟสุดแห้งแล้งนี่ก็เป็นหัวเชื้อให้เกิดจักรวาล Command and Conquer ขึ้นมาและมันก็ตลกดีที่มีช่วงตอนหนึ่งที่พวกเขาถูกสัมภาษณ์ว่าทำไมไม่ทำดูนต่อเหตุผลที่ตอบกลับมาดันเป็นบทคล้ายกับอนาคินตอนไปจีบแพดเม่ก็คือพวกเขาเอียนสายไปแล้วทำให้จักรวาลไซไฟใหม่นี่กลับมาเริ่มต้นที่โลกโดนอุกกาบาตตกใส่และนำแร่มลพิษมาฝากโดยที่จุดศูนย์กลางเป็นแม่น้ำไทเบอร์ในอิตาลีเป็นที่มาของจักรวาลไทเบเรียมที่ตัวแร่ก็ใช้ชื่อเดียวกันส่วนที่กลายมาเป็นจุดปะทะก็มาจากชายลึกลับที่ชื่อเคนออกมาประกาศว่าไทเบเรียมมันมีค่าและสกัดมันออกมาเป็นทุนทรัพย์ไปเปิดกองกำลังส่วนตัวภายใต้ชื่อ Brotherhood of North จนมันเลยเถิดคล้ายเหตุการณ์ศิลปินหนวดงามคนหนึ่งฝั่งสหประชาชาติก็เลยตั้งหน่วยรบเฉพาะการ Global Defensive Initiative หรือ GDI ออกมาปรามนั่นก็เป็นโลกฝั่งที่ผู้เล่นจะไปประสบใน Renegade แล้วทีนี้ฝ่ายพันธมิตรปะทะโซเวียตมันมาเกี่ยวกันได้ยังไงหลังจาก Command and Conquer วางจำหน่ายมันก็ประสบความสำเร็จทั้งรีวิวและยอดขายภาคต่อเลยเลี่ยงไม่ได้พวกเขาก็เลยคิดถึงโลกคู่ขนานอีกใบที่อยากจะเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่2และเขียนบทให้ไอน์สไตน์สร้างเครื่องย้อนเวลากลับไปลบศิลปินที่เราพูดถึงที่ตอนนั้นเพิ่งจะโดนดับฝันวาดรูปออกไปจากประวัติศาสตร์พรรคนาซีไม่เกิดแต่โซเวียตดันเรืองอำนาจแทนกลายเป็นว่ามีการสับตัวผู้เล่นนิดหน่อยในสงครามครั้งใหม่นี้ทีนี้เหตุผลที่ฝั่งสตาลินขึ้นมามีบทบาทได้มีเฉลยตอนท้ายของหมวดเนื้อเรื่องฝั่งโซเวียตชายหัวโล้นจากยุคไทเบเรียมเผยตัวว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพื่อให้พาราดอนภาพได้เดบิวต์บนเวทีโลกใช่แล้วเวสต์วูดตอนนั้นปั้นเลดอเลิร์ทให้เป็นภาคก่อนเกมแรกและใช้เคนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสงครามโลกไปสู่สงครามแร่เขียวทว่ามันดันกลายเป็นจุดกับเหล่าแฟนๆแทนท่ามกลางความสำเร็จที่ Red Alert กอบโกยมาได้ทำให้ใน Red Alert 2 เกิดการรีบูตแบบเนียนๆพร้อมกับสาวกที่พร้อมใจกันตกลงว่าไทเบเรียมและ Red Alert เป็นคนละจักรวาลกันทั้งนี้ก็เพราะว่าถึงแม้ทั้ง2เกมจะเป็นไซไฟวางแผนถล่มทัพมูดและโทนของฝั่งสงครามโลกดูจะเน้นคลายเครียดซะมากกว่าโดยเฉพาะกับฝั่งโซเวียตที่ดูจะเอาหาขึ้นเรื่อยๆยิ่งภาคหลังฝ่ายอื่นๆก็แฝงความขำขันไม่แพ้กันซึ่งมันก็ตัดกับฝั่งโลกอนาคตที่หม่นกับแร่ไทเบเรียมที่กำลังกัดกินดาวเคราะห์สีฟ้าและสงครามที่ดูไม่จบสิ้นแต่ก็นั่นแหละความสนุกที่ฝังลงไปถึงเสียงภาคก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ Red Alert 2 ดูมีสีสันและถูกใจชาวไทยทั่วทุกมุมร้านเกมและมันก็เป็นผลให้เราได้คุยกับเพื่อนที่แอบคลั่ง Command and Conquer ในช่วงวัยเด็กที่ว่าเนี่ยก็ช่วงประถมเลยนะเราจำได้ว่าเรานั่งท่องลายเสียงของ GI นี่แหละจนเพื่อนคนนั้นเข้ามาถามว่าเล่นยูริมาใช่ไหมแล้วพอตอบใช่
มันก็คือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์แฟนคลับCommand & Conquerของเด็ก2 คนแต่ถึงแม้จะเริ่มต้นไม่นานเพื่อนของเราตามนิสัยเด็กที่ต้องอวดก็บอกว่าเขามีภาคใหม่เล่นแล้วและถามสั้นๆแค่ว่ารู้จัก Renegade ไหมพอคำตอบเป็นไม่ใช่เพียงวันต่อมาเพื่อนคนนี้ก็เดินมาหาเราพร้อมแผ่นซีดีสีเขียวแผ่นหนึ่งที่มีกระดาษปริ้นซีดๆพร้อมหน้าทหารคนหนึ่งใส่แว่นกันลมลูกไฮเทคจ้องกลับมาดูยังไงก็ไม่ใช่แผ่นแท้แหละแต่เรากำลังพูดถึงเด็กประถมกันอยู่เด็กประถมที่เคยคิดว่าแผ่น GTA Vice City บน PlayStation มันจะเหมือนกับเวอร์ชัน PlayStation 2 ก็คือไม่ประสีประสาทนั่นแหละทว่าไอเด็กเนี่ยก็เอาRenegadeผีหลอกนี่ลงคอมตัวเองได้นะหลังจากนั้นก็เข้าโหมด Innocent ต่อไม่เข้าใจตั้งแต่หน้าเมนูจนไม่รู้ว่าโหมดเนื้อเรื่องมันยาวแค่ไหนเพราะโซนเรือดำน้ำมันหลอนเกินเอาอะไรกับเด็กประถมล่ะกะเล่นเอาฉากเท่ๆก็พอใจแล้วนั่นก็นำมาสู่อีกเกมในบัญชีล้างแค้นจากวัยเด็กที่จริงๆก็ควรจะอยู่อันดับต้นๆนะเพราะว่าเป็น FPS ที่เติบโตมาด้วยกันอย่างเหนียวแน่นและใช่ที่เรากล้ารับมาเล่นก็เพราะมันเป็นเกมเดินหน้ายิงด้วยนี่แหละแถมมันยังป้ายยาด้วยภาพขับรถอีกแบบขึ้นไปขับและยิงปืนบนรถได้ในปี 2002 มันเป็นฟีเจอร์ที่สดใหม่และไหนๆพูดถึงปีที่วางขายแล้วอีกเกมที่มีระบบคล้ายๆกันก็คือ Battlefield ทว่าเกมจำลองสนามรบนั่นวางขายหลังจาก Renegade เป็นเวลา 4 เดือนฉะนั้นสำหรับเราเกมนี้เป็นเกมแรกที่เราได้บู๊ทั้งในฐานะพลทหารและพลขับรถซึ่งมันก็เป็นฟีลลิ่งที่เจ๋งและลืมไม่ลงต่อให้จะเล่นวนอยู่กับไม่กี่แผนที่กับความไม่เข้าใจว่าพระเอกของเราโรยตัวลงทะเลทรายแล้วไปโผล่เขาหิมะตกได้ยังไงจนเราก็เลิกเล่นไปตามกาลเวลาผ่านมาเกือบ 20 ปีเราที่หมดภาระการศึกษาก็ได้พบกับแพ็กดี Ultimate Collection ที่รวมเกมในชื่อ Command & Conquer มาไว้ในราคาเดียวและการันตีเล่นได้กับระบบยุคใหม่เราก็ไม่รอช้าที่จะซื้อมันมาทดลองเกมเก่าตั้งแต่ภาคแรกจนถึงสิ้นสุดระบบ 2D โดยที่ไม่ลืมRenegadeด้วยผลที่น่าพอใจทำให้เราตัดสินใจดองไปก่อนเพราะติดเกมอื่นอยู่จนในที่สุดปี 2025 กำลังจะหมดลงเราที่กำลังหาเกมที่ไม่ใช่รถแข่งมาขั้นก็มาสะดุดตากับพ่อหนุ่มคอมมานโดคนเดิมอีกครั้งด้วยความที่ยังไม่เคยเห็นฉากจบของเกมนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยที่จะดาวน์โหลดมันอีกครั้งพร้อมกับเติมแพทช์คอมมูนิตี้เข้าไปให้มันสามารถบันทึกผ่าน OBS และแชร์กับทุกคนได้เราขอบอกเป็นลายแทงไปเลยละกันเนื่องจากตั้งแต่เริ่มเล่นจนจบเรียกว่าไม่มีปัญหาเลยกับประสบการณ์ฝั่งเนื้อเรื่องก่อนเปิดเกมมาเล่นแวะไปโหลดแพทช์จาก Tiberian Technology มาลงไว้ด้วยนะเหมือนกับเกมอื่นในแฟรนไชส์ Command & Conquer Renegade มีทั้งหมดเนื้อเรื่องให้เล่นคนเดียวและผู้เล่นหลายคนผ่านระบบออนไลน์ในวิดีโอนี้เราจะสรุปให้ฟังทั้งคู่โดยที่เราจะเริ่มจากฝั่งแคมเปญก่อนเพราะเราได้ใช้เวลามากที่สุดกับมันถึงแม้มัลติเพลเยอร์จะเป็นจุดขายที่ดีกว่าและมันก็มีเหตุผลอยู่ซึ่งเราจะไปเล่าตอนเข้าพาร์ทนั้นละกันนะสำหรับตอนนี้มาทำความรู้จักกับตัวละครของผู้เล่นที่อยู่บนหน้าปกกันก่อนใน Renegade ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกัปตันนิกบาร์เกอร์หรือฉายาฮาวอกแรงบันดาลใจก็มาจากไทเบเรียมดอนหรือ Command & Conquer ภาคแรกในภารกิจที่ให้ผู้เล่นโซโล่ทำลายฐานศัตรูที่ใช้ชื่อเดียวกันเขาก็คือยูนิตคอมมานโดมือปืนกับยูนิตพลทหาร2 ฝีเท้าบนสนามรบที่มาพร้อมสกิลเบิ้มอาคารและความปักแจ๋วซึ่งการได้พัฒนาออกมาเป็นตัวละครทำให้เขามีคำพูดติดปากอย่าง ประมาณว่าพัสดุมาส่งครับและได้กลายเป็นวันแมนอาร์มี่ไล่เก็บฝั่งน็อตทุกคนที่กล้าหันปืนเข้าหาเขาพูดง่ายๆคือพระเอกหนัง/เกมแอคชั่นยุค 2000 สมัยนี้หลายคนอาจจะไม่อินแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวยังมีเพื่อนหน่วยรบพิเศษอีก 5 คนคัดสรรมาจากรอบโลกเพื่อไม่ให้มีแค่ NPC ทหารธรรมดาร่วมรบไปกับเราที่ก็มีลอเบื้องหลังว่าพวกเขามีชื่อเรียกประจำหน่วยคือ Death Six เรื่องราวความเป็นมาก็เอจจี้ไม่เบาลองไปหาอ่านได้สำหรับเราในปัจจุบันมองว่ามันคือหน่วยเรนโบว์ที่บ้านไปนิดยิ่ง GDI คือกองทัพที่สนับสนุนโดยสหประชาชาติด้วยทว่านั่นไม่ใช่ reference pop culture เพียงหนึ่งเดียวฝั่งน็อตสีแดงก็มีสาวญี่ปุ่นที่ชอบมาไปในชุดเซ็กซี่ที่ถึงแม้จะไม่ช่วยทีมแต่ก็ช่วยฮาวอกไว้หลายครั้งก็พาให้อดนึกถึงเอดาหว่องไม่ได้ส่วนคาแรคเตอร์อื่นๆในฝั่งลัทธิคลั่งไทเบเรียมที่ผู้เล่นจะได้ต่อกรด้วยก็มาพร้อมกับยูนิฟอร์มสีดำเนียบมีสไตล์ที่ก็ชวนถึงกองทัพของศิลปินออสเตรียนท่านเดิมแต่นั่นก็ลืมได้ทันทีเมื่อเจอพวกแบล็กแฮนด์ทหารระดับแอดวานซ์ที่มาพร้อมกับลุคไซไฟเกราะไฮเทคถึงขั้นล่องหนได้ส่วนผู้นำอย่างเคนก็
ก็พบเจอได้ผ่านโฮโลแกรมคอลในบางมิชชั่นคือนี่ไม่ใช่เกมระดับรอบสังหารผู้นำออกแนวไปทางภารกิจลับเบื้องหลังสงครามซะมากกว่าโดยที่เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินผ่านการพบเจอกันกับตัวละครที่ว่าไปนั่นแหละและเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันมันเริ่มต้นที่บ่ายวันหนึ่งจีไดกำลังออกตามล่าฐานทัพของน็อตในเขตทะเลทรายแต่พวกเขากลับถูกลอบจู่โจมซะก่อน Surprise, motherfucker. กลุ่มที่ส่งมาก็เป็นเพียงแค่ทีมค้นหาทำให้ฝั่งบัญชาการของ GDI ต้องส่งคอมมานโดเข้าไปช่วยและฮาวบอกเป็นตัวเลือกในวันนั้นไม่เพียงแต่เขาจะช่วยกู้สถานการณ์ได้เขายังพาส่วนที่เหลือไปพบกับฐานที่ค้นหากันมาทั้งวันและเก็บข้อมูลบางอย่างมาได้นั่นก็คือกลุ่มลัทธิได้ขยายตัวไปยังแถบชายฝั่งแห่งหนึ่งและพวกเขาก็จับชาวบ้านในพื้นที่ไปปรับทัศนคติด้วยวิธีการไม่เป็นมิตรและไม่เหมาะสม They're torturing civvies. We can't wait 6 hours. Let's roll. GDI ส่งทัพล่วงหน้าไปแล้วแต่ไม่เป็นผลด้วยความเป็นพระเอกใจร้อนฮาวบอกยืนยันที่จะไปให้ได้และฝ่าฝืนคำสั่งผู้พันลงพื้นที่ทันทีที่นั่นกลายสภาพเป็นค่ายกักกันขนาดย่อมและไม่ได้มีแค่ชาวบ้านที่ถูกจับตัวทหารหน่วยป้องกันอีกจำนวนหนึ่งก็อยู่ที่นั่นเช่นกันโชคดีที่เป็นคอมมานโดลงพื้นที่ฐานน็อตตรงนั้นจึงถูกทำลายและเฉลยทุกคนก็ได้กลับบ้านยกเว้นฮาวบอกที่ถูกส่งไปกักบริเวณสักพักจากการขัดคำสั่งหลังจากพ้นโทษประเด็นใหม่ก็เข้ามาฐานวิจัยของพวกเขาถูกบุกมีนักวิจัย3คนถูกจับตัวไปโดยผู้บัญชาการระดับสูงของน็อตภาพหลักฐานเผยให้เห็นดรอินาชิโอโมเบียส It's Morbin time. และลูกสาวซิดนีย์กับดรเอเลนาเพโทวาถูกคาร์ลอสเมนโดซากีเดียนลาเวชอร์และซากุระโอบาตะจับตัวไปนี่เป็นตัวละครที่เราไม่ได้พูดชื่อตอนเซกชันที่แล้วแต่หนึ่งในนั้นเป็นบิ๊กแบดและอีกหนึ่งเคยคบกับฮาวอกเดากันไม่ได้ว่าใครเป็นใครก่อนจบวิดีโอเดี๋ยวเราจะพิมพ์คอมเมนต์คนแรกที่ตอบถูกเอาล่ะทางกองทัพพอจะรู้แค่ว่าพวกนักวิจัยถูกจับตัวไปยังพื้นที่แถบภูเขาทำให้คอมมานโดของเราต้องขับรถหาฐานทัพนี่น่าจะเป็นหนึ่งในภารกิจที่ได้ขับรถเยอะที่สุดจากทั้งเกมเลยก็ว่าได้โชคดีที่หลังจากพลิกภูเขาหากลุ่มนักวิทยาศาสตร์แล้วเขาก็ได้เห็นช่วงเวลาส่งตัวไปที่อื่นพอดีไปติดที่ว่าลั่นปืนขัดขวางผิดจังหวะไปหน่อย Oops. เลยต้องเปลี่ยนแผนตามขึ้นเครื่องบินที่ซากุระอุตส่าห์ขึ้นมาซ่อนตัวก่อนเพื่อจะได้ปิดจ็อบเร็วๆทว่าเสียเวลาพูดคุยกับฮาวบอกเยอะไปหน่อยเลยโดนโยนออกมาทำให้ดังยั่วจัดไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตามไปยิงเครื่องบินกัปตันปาร์เกอร์ของเราก็เลยร่วงลงไปยังเกาะกลางทะเลที่พวกน็อตยึดไว้ฝ่าป่าฝ่าดงผู้ร้ายมาได้ก็พบว่าซากุระยังไม่ยอมลงจากเฮลิคอปเตอร์หนุ่มคอมมานโดเลยต้องจำใจยิงเธอร่วงใส่ภูเขาไฟทำให้ต้องหลบหนีไปทางที่ใกล้ที่สุดก็คือเรือดำน้ำที่กำลังขนนักโทษพลทหาร GDI ออกไปพอดีกลายเป็นอีกหนึ่งภารกิจรอบเลนช่วยเหลือเพื่อนที่ไปเกิดบนเรือขนส่งของน็อตภายในเรือฮาวบอกเริ่มพบเจอกับหน่วยพิฆาตแบ็คแพนที่ถูกส่งมาเฝ้าพัสดุของฝั่งลัทธิซึ่งมีทั้งข้อมูลวิจัยไปจนถึงตัวอย่างการทดลองแบบมนุษย์กลายพันธุ์ทำให้การจะปล่อยเรือนี้ไปถึงจุดหมายเป็นเรื่องไม่ดีนักกัปตันของเราจึงต้องแอบวางระเบิดไปพร้อมๆกับหาทางออกให้เฉลยศึกที่ถูกขังแน่นอนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเรือระเบิดตุ้มและ GDI ทั้ง4คนก็หนีรอดออกมาแล้วก็ไปเจอกับข่าวใหม่ข้อมูลที่ได้มาช่วยชี้เป้าโลเคชั่นคฤหาสน์วายร้ายของน็อตทางผู้พันของเราเลยส่งหน่วยเดซิกล่วงหน้าไปก่อนแต่เพราะมันคือที่มั่นสำคัญเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาถูกยิงตกกลางคอกำลังเสริมคนเดียวจึงต้องรีบขึ้นเครื่องไปช่วยเหลือพวกเขาภาพสดจากสถานที่คือพวกพาราดอนผ้ากำลังกวาดล้างพื้นที่ทำให้ชาวบ้านโดนหางเลขไปด้วยเป็นโชคดีไหมไม่แน่ใจเพราะพวกเขาคือคุณลุงคุณป้าตาดำๆคนที่รอดมาได้จำเป็นต้องหยิบอาวุธขึ้นมาสู้กับน็อตกลุ่มต่อต้านเล็กๆนี่พอจะช่วยหาเรื่องเสบียงกระสุนได้บ้างแต่ช่วยสู้ควรจะหลบปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ GDI แทน With great power comes responsibility. หลังจากตามล่าหลายบุคคลเพื่อส่งข่าวแล้วพวกเขาก็ไปรวมตัวกันที่โบสถ์ใหญ่เพื่อเรียกหน่วยกู้ภัยยกเว้นฮาวบอกที่จะขอลุยเดี่ยวเข้าคฤหาสน์ต่อเพราะเหล่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้กลับบ้านมันก็ตามรอบเดิมของนายคอมมานโดป่วนบ้านเขาจนเป็นเรื่องตั้งแต่เริ่มบุกเข้าไปก็ทำลายกองกำลังฝั่งตรงข้ามไปไม่น้อยพอเจอตัวประกันที่วิ่งวนหาอยู่นานอ้าวซากุระรอดมาเฉยแต่เหมือนนายใหญ่อีกฝั่งจะไม่ปลื้มสั่งเก็บทั้งเธอและฮาวบอกประเด็นคือคู่กรณีเมนโดซ่าเขาหยิบปืนไฟมาด้วยแล้วเครื่องมือแลบมันก็ไวไฟพิเศษแป๊บๆก็เกิดระเบิดไปทั่วคฤหาสน์เลยทำให้กลุ่มที่อยู่ในห้องวิจัยแตกตัวกันไปตามสภาพพระเอกของเราจับตัวซิดนีย์มาได้และพาเธอหนีออกมาไปชนกับเมนโดซ่าที่มาดักรอที่สวนหย่อมพอดีแต่เขาก็ไม่เกินมือฮาวบอกเท่าไหร่
2 คนจึงหนีออกมาได้และไปรวมกลุ่มที่โบสถ์ปัญหาต่อมาคือน็อตอยากทำลายหลักฐานและพวกเขาเลือกยิงจรวดนิวเคลียร์ใส่ Nuclear launch detected. Congrats, kids. We rank as a nuclear threat. ไม่รู้ปนแค้นไปแค่ไหนทั้งแก๊งเลยต้องระเหตุออกจากโบสถ์โดยที่ก็ยังมีกองกำลังของพาราดอนภาพอีกจำนวนมากมาจอดรถดักกลุ่ม GDI ไม่ให้หนีแต่นี่หน่วยรบพระเอกนะก็ทะลวงไปถึงจุดขึ้นฮอทว่าไม่ได้กลับกันหมดเพราะชาวบ้านที่ลุกขึ้นสู้พอจะจับกลุ่มเป็นกองกำลังขนาดย่อมที่ไปยึดวิทยุมาได้และขอให้ GDI เซฟหมู่บ้านส่วนที่เหลือด้วยฮาวอกที่ปฏิเสธงานอาสาทำดีไม่ได้จึงไม่ได้ขึ้นยานไปด้วยและมุ่งหน้ากลับเข้าสู่หมู่บ้านไปทำลายเครื่องยิงจรวดที่เล็งไปยังกลุ่มต่อต้านเล็กๆนี่อยู่โดยที่มีใครสักคนที่เราก็จำเสียงไม่ได้คอยช่วยเหลือส่งรถถังมาให้จะได้ไม่วิ่งจนเมื่อยขา Got a present for you. It's free real estate. จบคลายทุกข์ชาวบ้านไปก็มาคลายทุกข์นักวิจัยตัวเองต่อซิดนีย์ยืนกรานที่จะออกไปตามหาพ่อของตัวเองด้วยเพราะอุปกรณ์ที่พวกเขาทดลองมันแผ่รังสีชนิดพิเศษที่มีเพียงอุปกรณ์ที่เธอและพ่อของเธอเท่านั้นที่รู้วิธีใช้สามารถตรวจจับได้นายพลล็อกที่ยืนฟังจึงต้องยอมให้ฮาวอกและซิดนีย์ลงสนามไปด้วยกันโดยที่กำชับให้เป็นภารกิจสืบค้นเท่านั้นทั้งคู่เลยได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปลงจุดที่คาดว่าเป็นศูนย์วิจัยอีกแห่งของน็อตซึ่งก็ถือเป็นโชคดีเพราะหน่วยแบ็คแฮนด์พร้อมรถถังติดสกินพรางตัวก็ออกมาต้อนรับทั้งสองคนพาพวกเขามุ่งตรงไปสู่ห้องขังทันทีแต่เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นั้นซากุระยังไม่ตายและไม่รู้ไปรับเงินใครมาเพื่อกลับมาลงข้อมูลพวกน็อตการปล่อยฮาวอกเลยเป็นแผนที่ดีที่จะดึงความสนใจจากทั้งฐานวิจัยเสียที่ว่าตอนโดนจับได้ในคัตซีนคือผู้เล่นจะต้องปลดอาวุธทุกชิ้นแล้วไปเริ่มใหม่ยังดีที่เกมนี้ไม่มีระบบมีลีของเริ่มต้นจึงเป็นปืนพกหลังจากนั้นก็คือของถนัดของฮาวอกแหละป่วนฐานไปเรื่อยช่วยเพื่อน GDI ที่เจอและพอซากุระได้ข้อมูลนักวิจัยมาก็ชี้เป้าให้ฮาวอกวิ่งตามซึ่งกว่าจะเจอก็เอาหอบจับอยู่ศูนย์วิจัยมันทั้งอยู่ไกลแล้วก็ซับซ้อนเอามากแต่ในที่สุดก็ลงมาเจอห้องทดลองพร้อมกับความจริงที่ว่าดร.เอเลนาเพโทวาคลั่งการวิจัยมนุษย์ดัดแปลงด้วยไทเบเรียมจนประสบความสำเร็จแปลงกายนายพลตัวเตี้ยราวิชอให้ล่ำและสูงขึ้นจนหลุดเฟรมภาพไปได้ซึ่งมันก็แปลได้อย่างเดียวนี่คือห้องบอสและราเวนชอร่างดัดแปลงคือคู่ชกของฮาวอกชกกันไปกันมาไม่รู้อะไรโดนลูกหลงเข้าพวกมนุษย์ดัดแปลงหลุดออกมาเกือบหมดฮาวอกเลยต้องคอยคุ้มกันดร.โมเบียสจนกว่าจะส่งกลับฐานได้เคราะห์ดีที่ชุดเกราะที่ซิดนีย์ใส่มาถูกเก็บไว้ใกล้ๆนักวิจัยของเราเลยมีโอกาสรอดจากลูกหลงสูงขึ้นการฝ่าศูนย์วิจัยออกไปก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าย้อนเส้นทางที่เข้ามาพอกลับฐานได้ก็เป็นตาของคนพ่อถามหาลูกสาวไอ้โปรเจกต์ Regenesis หรือมนุษย์ดัดแปลงไทเบเรียมเนี่ยก็ดูจะเป็นโปรเจกต์ลับและสำคัญต่อน็อตมากข้อสรุปที่ฮาวอกยกมาง่ายๆเลยก็คือเพโทรว่าคงหอบงานกลับไปทำใกล้กับเคนแปลว่าไปบุกวิหารของน็อตซะให้แล้วไปพอได้ยินแบบนั้นนายพลก็จู่ๆรายงานกลับมาชิวๆว่าGDI เริ่มบุกวิหารพอดีเท่ากับพระเอกของเราได้ล็อกเป้าหมายต่อไปแล้วพื้นที่บริเวณรอบๆวิหารที่เคนอยู่เนี่ยค่อนข้างจะได้ฟิลเกมเวอร์ชันวางแผนอยู่ไม่น้อยก็คือมีฐานก่อสร้างฐานเก็บแร่ฐานผลิตยูนิตต่างๆไปจนถึงวางป้อมปืนป้องกันพื้นที่โดยรอบน่าเสียดายที่ต้องมาเจอกับคอมมานโดที่ว่ามานั่นเลยโดนทำลายหมดเพื่อที่จะเปิดทางเข้าไปยังวิหารให้ฮาวบอกแต่เนื่องจากนี่เป็นงานแอคชั่นเข้าดีๆไม่ได้ต้องเอาปืนใหญ่ Neo Armstrong Jet Arm ปืนใหญ่ Ion Cannon สุดยอดอาวุธทำลายล้างของฝั่ง GDI สำแดงพลังก่อนจะบุกเข้าไปด้วยความที่ข้างในเป็นรังของน็อตหนุ่มคอมมานโดของเราก็ต้องเจอศึกหนัก Black Hand เป็นตัวระดับสูงถึงขั้นล่องหนได้พวกกลายพันธุ์มีสติปัญญาพอจะใช้ปืนเป็นและที่น่าหนักใจสุดคือเพโทรว่าสำเร็จวิชาดัดแปลงตัวเองและคงสติปัญญาไว้ครบทุกประการยังดีที่ต่างคนต่างประจำจุดของตัวเองไม่ได้เข้ามารุมซะที่ไหนล่ะบอสไฟท์ครั้งสุดท้ายกับเพโทรว่าคือพวกที่ว่าไปต่างก็หันกระบอกปืนเข้ามาทางพระเอกเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็เพราะเป็นพระเอกเนี่ยแหละจึงรอดมาได้รวมถึงไปช่วยซิดนีย์ไม่ให้โดนดัดแปลงไปอีกคนแต่นั่นยังไม่ใช่ตอนจบของฝากสุดท้ายแดกคู่กัด GDI ตลอดการคือระเบิดวิหารนี่ทิ้งพวกน็อตจะได้เลิกรังควานชาวโลกไปอีกสักพักใหญ่ทั้งสองคนจึงต้องฝ่าดงแบล็คแฮนด์ไปตั้งโปรแกรมให้จรวดนิวเคลียร์ที่เหลือบึ้มตัวเองซะก่อนจะหนีออกมาเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจหนุ่มคอมมานโดของเรา Could have done it left-handed. นั่นก็คือเนื้อเรื่องของ Command & Conquer Renegade ขอสปอยแกนหลักๆไว้รายละเอียดจะเติมให้ระหว่างทางที่เหลือที่เราเล่าไปให้มันมีความโจ๊กปะปนอยู่ด้วย
จริงๆมันก็ไม่ต่างกับในเกมเท่าไหร่พอเนื้อหามันลงมาที่ตัวบุคคลแล้วยิ่งเป็นอาร์คิไทป์แบบพระเอกหนังแอคชั่นเกรด B ยุค 2000 ต้นๆมันก็จะมีเรื่องชายหญิงที่เลี่ยงไม่ได้ซึ่งเขาเล่นเอาทุกช็อตระหว่างฮาวอกและซากุระที่ออนๆออฟบนจอ That's my girl. The fuck you say to me, you little shit? หรือแวะไปซิดนีย์บ้างเพื่อให้มันมีเทนชั่นพระนางตามสูตรหนังที่ว่าไปหรือตลกบาท2 บาทคำนวณตามเงินเฟ้อย้อนหลังแบบนายควรจะพาเรา3 คนออกมานะทำงานกันไม่เป็นหรือไง Always this incompetent. ควาย ระยำจริงๆ ไม่ควายข้างหน้า มันเป็นอะไรที่โดนเส้นคนไทยแน่ๆอะซึ่งประเด็นไปตกที่นี่เป็นจักรวาลไทเบเรียมความซีเรียสโลกแตกมันหายไปหมดเพราะมารับบทคอมมานโดปากแจ๋วแฟนๆคอมมานด์ในของเคอร์น่าจะหักคะแนนจากตรงนี้ไปเยอะ และยิ่งส่งให้เรเนเกตมันผ่าเหล่าตระกูลตัวเองมากขึ้นไปอีก ซึ่งเราก็ต้องพูดถึงความเป็น FPS ต่อด้วยความที่เวสต์วูดไม่ค่อยมีประสบการณ์เขียนเกมเดินหน้ายิงและยังข้ามมาใช้เอนจิน3 มิติอีกมันทำให้ความมือใหม่มันแสดงออกมาหลายจุดอย่างอาวุธที่มีให้ใช้จำนวนมากถ้าไม่ได้เป็นพวกดาเมจทำลายล้างสูงในแมกกาซีนจะตั้งให้เต็ม100ไว้ก่อนแล้วไปปรับกับอัตรากินกระสุนแทนแม้แต่พวกยานพาหนะมันก็ดูเป็นเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็นจำนวนเต็มจริงๆพวก AI มีความสามารถแค่พอมายิงมาเดินตามแมปได้พวกมันไม่ได้รับรู้ถึงที่กำบังแบบเต็มร้อยและที่เห็นได้บ่อยคือการรับรู้ศัตรู Must have been the wind. เพื่อนตรงหน้าเพิ่งโดนสอยไปแต่หลายครั้งไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทว่าเมื่อไหร่ที่รู้จุดผู้เล่นคือล็อกเป้าหมายได้เลยจะแม่นจะไกลล็อกและยิงไปก่อนซึ่งก็ต้องเติมไปด้วยว่าเราเล่นที่ระดับคอมมานโดหรือยากที่สุดที่มีให้เลือกและจากที่ประสบมาคือเกมไปปรับสเกลเลือดดาเมจอะไรพวกนี้มากกว่าเห็นได้ชัดๆตอนโดนพวกจรวดหรือสไนเปอร์ยิงที่หลายครั้งก็วันช็อตผู้เล่นได้เลยนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการวางจุดเกิดให้กำลังเสริมทั้งแรนดอมมาและตามสคริปต์มันมีโอกาสที่ผู้เล่นจะพอจับได้ว่าเดี๋ยวสคริปต์จะส่งน็อตมาเพิ่มตรงนี้นะและถ้าไปยืนดักเนี่ยพวกเขาก็ไม่มีวิธีแก้แบบย้ายมุมไปรับสายตายังไงก็ต้องสปอนตรงนั้นเลยส่วนพวกแรนดอมคือจะเกิดตรงหน้าให้เดินชนเลยก็ได้แต่นี่ก็คือแค่ส่วนของฝ่ายที่เราต้องสู้ด้วยฝั่งเพื่อนๆหรือที่เป็นมิตรเนี่ยก็ไม่แพ้กันในเรื่องสติปัญญาคือพวกเขาค่อนข้างจะวิ่งเป็นเส้นตรงตามเวย์พอยท์ที่วางมาก่อนและถ้าไปเจออะไรขวางทางส่วนใหญ่ก็จะหยุดรอช่วยสู้ได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งในแบบที่แชร์เซลล์สมองกับฝั่งตรงข้ามแหละหน้าที่จริงๆเหมาะกับเป็นเป้าล่อและยืนแทงมากกว่าที่จะกวนใจหน่อยคือเกมนี้ยิงเพื่อนได้และกระสุนจาก AI ฝั่งเดียวกันก็ทำร้ายผู้เล่นได้มีตัวอย่างจากตอนที่หนีออกจากโบสถ์ด้วยกันแล้วเราตายไม่รู้ตัวอยู่หลายรอบจนโดนแรงระเบิดของปืนยิงจรวดของกันเนอร์นี่แหละถึงได้รู้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยถึงงั้นก็มีข้อดีเมื่อ AI เพื่อนวิ่งไปชนทางตันก็คือเราตัดจบได้เลยเข้าหน้าโหลดเซฟเร็วกว่ากดเองมันก็มาต่อได้ที่เรื่องของการเปลี่ยนฉากโดยเฉพาะจบแต่ละแมปทุกครั้งที่ทำตามเงื่อนไขสุดท้ายเสร็จไปน่าสรุปเลยปกติตอนจบในเกม RTS ของ Westwood เนี่ยอย่างน้อยจะมีป้ายมีตัวหนังสือบอกหน่อยว่าสำเร็จภารกิจแล้วโดยที่เรายังเห็นสถานการณ์ข้างหลังและเสียงต่างๆไม่ได้ดับไปดื้อๆแบบที่เรเนเกตทำซึ่งอาการนี้รวมไปถึงทำภารกิจล้มเหลวบางตัวด้วยนอกจากนี้ระหว่างทางเราก็จะได้เจอกับภารกิจหลักภารกิจรองแต่เคยเห็นภารกิจรองอันดับ2กันไหมเราเข้าใจได้ในฐานะซีเครตประจำด่านแบบเดียวกับไอเทมลับที่ซ่อนตามมุมต่างๆมันก็ฟินแบบงงๆดีนะเพราะความคิดตอนนั้นคืออ้าวต้องทำด้วยเหรอที่เหลือก็เรื่องหยุมหยิมที่ไม่รู้เป็นบั๊กหรือฟีเจอร์อย่างถ้ามีกระสุนสำรองก็รีโหลดได้ไม่จำกัดหรือเมาส์ขวาใช้เป็นฟังก์ชันสำรองแบบกดซูมแต่ถ้าปืนนั้นไม่มีก็จะเปลี่ยนเป็นการยิงปกติความขาดเกินที่ว่าไปมันก็วนกลับมาได้ที่ความมือใหม่ของทีมงานกับ 3D Engine ที่เป็นเรื่องถัดไปที่เราจะพูดถึงโดยเทคนิคแล้ว Renegade รันบน Engine ของมันเองที่มีชื่อเล่นว่า Renegade Engine ชื่อจริงก็คือ Westwood 3D Engine ที่ทีมงานเขียนขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองเพื่อให้รองรับเกมเพลย์ที่พวกเขาตั้งใจถึงแม้นี่จะเป็นเกมแบบเดินหน้ายิงแต่ทีม Westwood ก็ยังคงต้องการกลิ่นอายของเกมวางแผนไว้อยู่นั่นก็คือมีการทำลายฐานและมีแผนที่กว้างพอที่จะรองรับสิ่งปลูกสร้างพวกนี้ได้ตามมาด้วยการมียานพาหนะเพื่อให้ภารกิจทำลายล้างมันราบรื่นขึ้นทั้งหมดนี้และใส่การเป็นทหารวิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปอีก
การจะให้พลทหารเอาปืนไรเฟิลไปถล่มตึกที่ใหญ่กว่าหลายเท่าตัวก็คงไม่เมคเซนส์ Oh my god, young man. พวกเขาเลยต้องทำให้ตึกพวกนี้รองรับคนวิ่งเข้าออกและมีผลกระทบต่อการทำภารกิจในแง่ของการเขียนโค้ดถือว่าซับซ้อนนะสำหรับเกมในยุคเดียวกันสังเวียนศาสตร์กระสุนมันยังเป็นแค่ texture แข็งๆรับกระสุนแล้วก็เกิดเป็นรอยนิดหน่อยมีบางครั้งที่จะมีของทำลายได้วางไว้และประตูอัตโนมัติก็ใช่ว่าจะวางสัวๆได้แต่ใน Renegade เนี่ยนอกจากประตูจะต้องมีติดไว้ทุกอาคารแล้วฐานต่างๆก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อถูกทำลายภายใต้เงื่อนไขที่มันไม่ได้ระเบิดหายไปแบบเดียวกับเกมวางแผนและสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ต้องรันบนคอมพิวเตอร์ CPU Pentium 4 การ์ดจอแบบ GeForce 3 ยุคสมัยที่เครื่องทั่วไปแรมไม่ถึง1จิกซึ่งมันก็ส่งผลให้กราฟิกในเกมมันเป็นอย่างที่เห็นเราสามารถเทียบตรงๆไปกับเกมเก่าอย่าง Half-Life ได้เลยที่มันวางขายตั้งแต่ปี 1998 ในขณะที่ Renegade วางขายปี 2002 แต่พวกโมเดลและโพลีกอนกลับดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ที่ดูจะพัฒนามาคือความเคลียร์และพื้นผิวมันวาวบางส่วนประเด็นคือตอนแรกเราจะโยนเหตุผลความด้อยตรงนี้ไปตกที่ความซับซ้อนที่ว่าไปและความที่ Westwood เพิ่งได้ทำเอนจิน3มิติเป็นครั้งแรกแต่ทีนี้เราไปสะดุดประวัติช่วงพัฒนาเกมที่พวกเขาต้องดีเลย์ไปถึง2ครั้งครั้งแรกตอนปี 2000 และครั้งที่2ในปีต่อมาโดยที่พวกเขาก็ไม่ทำคลิปล้อเลียนตัวเองที่ผลิตเกมช้าด้วยในปี 2001 ก็เรียกว่าเป็นทีมงานอารมณ์ดีเลยตัดกับหลายเกมที่พวกเขาทำออกมาแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกำหนดวางขายเดิมคือปี 2000 แปลว่าเกมมันถูกพัฒนามาก่อนหน้านั้นสักพักแล้วในปี 2014 มีคนค้นพบเดโมทดสอบศักยภาพเอนจิน3มิติบน PlayStation โมเดลแรกๆอาจจะไม่ชินตาเท่าไหร่จนเขาไปเปิดโมเดลรถถังพ่นไฟเข้าเทียบกับเวอร์ชันที่เราเล่นตัวโพลีกอนชี้เลยว่าโมเดลเดียวกันนอกจากนี้ถ้าใครไม่รีบเข้าโหมดแคมเปญก็จะเจอกับตัวเลือกโหมดฝึกสอนที่พอเข้าไปแล้วเราจะเจอกับหนึ่งตัวละครที่หาไม่ได้ในเรื่องนี่คือโลแกนเชพเพิร์ดคอมมานโดที่ตรงลุกกับภาพยูนิตในไทเบเรียมดอนและภาพปกของเรเนเกดตั้งแต่เด็กแล้วเราสงสัยว่าทำไมฮาบอกมันไม่ใส่แว่นแบบในภาพโฆษณาวะจนมาอ่านตรงนี้และเรียนรู้ว่าเวสต์วูดวางแผนให้โลแกนเป็นพระเอกในตอนแรกแต่พอพัฒนาไปเรื่อยๆเราได้ฮาบอกมาแทนเหตุผลไม่แน่ชัดแต่จากการอ่านประวัติแล้วเขาชอบยุทธวิธีแบบรอบเร้นมากกว่าซึ่งสำหรับเกมในยุคนั้นเป็นเรื่องยากที่จะทำโคสเตลเข้าไปด้วยยิ่งรวมกับเรื่องฐานทัพเรื่องยานพาหนะเราว่าเกมคงได้พับโปรเจกต์ลงถังขยะไปแน่ๆอีกอย่างก็เป็นเรื่องของบุคลิกที่เข้ากับทีมงานด้วยและจากคลิปที่เราตัดมาลงสังเกตได้เลยว่ามันไม่มีคนแสดงเลยเท่ากับว่าทั้งเกมพวกเขาต้องก้มหน้าก้มตาจัดคีย์เฟรมให้ตัวละครเหล่านี้และถ้างานแสดงมันดูเก่งก้างเหมือนซ้อมคิวกันอยู่ก็เป็นการดีกว่าที่จะให้ภาพรวมมันออกมาไปทางติดเล่นนั่นก็ทำให้จุดเริ่มต้นโลก3มิติของ Command & Conquer เต็มไปด้วยความขรุขระอย่างไรก็ดี Westwood ก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโค้ดให้กับเอนจินที่พวกเขาเขียนขึ้นมาให้ดีขึ้นเพียงปีต่อมาพวกเขากลับมาพร้อมกับเกมวางแผนอีกครั้งโดยที่ยังใช้ชื่อแฟรนไชส์เดิมแต่จักรวาลใหม่ภายใต้ชื่อ Generals ซึ่งกลุ่มพลังของมันมีชื่อว่า Strategy Action Game Engine เรียกสั้นๆว่า SAGE โค้ดต่อยอดมาจาก W3D และมันก็ประสบความสำเร็จไม่ต่างจากรุ่นพี่เอนจินนี้ก็เลยได้ไปต่อจนแฟรนไชส์ปิดจักรวาลไทเบเรียมทีนี้เราลดมิติลงมาสักหน่อยพวกกราฟิก 2.5 หรือ 2 มิติในยุค 2000 ต้นๆมันจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของความละเอียดในเรเนเกดที่เราอัดมาเองอาจจะดูไม่ตรงกับที่เราพูดด้วยความที่หน้าต่าง SUD ไม่ได้มีการตั้งสเกลเผื่อมาเล่นบนจอที่มีขนาดกว้างของยุคปัจจุบันกราฟิกในแต่ละมุมมันถึงดูเล็กแบบต้องเพ่งเพื่อที่จะอ่านข้อมูลแต่ในยุคของมันที่ต้องเล่นกับจอ 4:3 พวกแถบเลือดแถบกระสุนมันชัดเจนและบอกข้อมูลจำเป็นในสนามรบได้เต็มที่และถ้าให้เทียบกับเกมที่เล่นทุกวันนี้เราว่าของ Renegade มันชัดเจนในเรื่องของธีมที่ส่งกับเนื้อหาของมันและแฝงไว้ด้วยความใส่ใจในด้านออกแบบโดยเฉพาะกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเกมส่วนใหญ่เน้นสไตล์มินิมอลวนอยู่กับแถบสีคล้ายๆกันใช่แหละมันสบายตาและโฟกัสกับการเล่นเกมได้มากกว่าแต่ในแง่ของสไตล์เราว่ามันสู้กันไม่ได้ลองซูมเข้าไปดูสิไม่ใช่แค่มีการจัดแสงมี texture มีการเล่นลำดับเลเยอร์แสดงรายละเอียดทั้งหมดที่ไม่ใช่แค่ภาพย้อนแสงก็ถือว่าเป็นการช่วยล้างตาจากกราฟิกที่วนเวียนกันมาในขณะเดียวกันก็ใช่ว่ามันจะทำงานได้ตรงจุดแต่ก็ต้องเข้าใจในมุมของปี 2002 และโลก3มิติที่ยังใหม่อย่างลูกศรนำทางตรงขวาบนมันไม่มีฟังก์ชันสำหรับพื้นที่แนวดิ่งทำให้เวลาเป้าหมายอยู่คนละชั้นก็อาจจะหาไม่เจอเอาดื้อหรือกรอบข้อมูลของ NPC ที่เราเล็งก็เป็นอะไรที่เกะกะในบางโอกาส
และพื้นที่ที่จัดเต็มแต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่จากสเปคคอมที่สูงขึ้นนั่นก็คือฉากโหลดในสมัยนั้นกว่าจะได้เข้าแมปสักแมปมันก็ต้องใช้เวลาสักพักทำให้นักพัฒนาส่วนใหญ่วางเนื้อหาหรือพวกคำใบ้ไว้ช่วยผู้เล่นตามภาพโหลดช่วงว่างๆจะได้มีอะไรผ่านตามากกว่าเส้นเปอร์เซ็นต์บางครั้งมันก็ดันมีข้อมูลจำเป็นที่สรุปมาอีกทีด้วยเพราะอีกหนึ่งปัจจัยที่แม้แต่เจ้าของภาษายังติดขัดได้คือการไม่มีซับไตเติลอันนี้เรื่องปกติของเกมเก่ายิ่งห่างความเป็น RPG ยิ่งเป็นเยอะและใน Renegade ช่วงคัตซีนเราก็ต้องพึ่งหูตัวเองเป็นหลักแต่ถ้าช่วงเล่นเกมก็อาจจะต้องปล่อยตามสภาพเพราะมันไม่ครอบคลุมทุกบทพูดมาที่เมนูกันต่อมองครั้งแรกจะรู้สึกแปลกตาหน่อยเพราะใช้โทนสีขัดกับกราฟิกที่เราเพิ่งพูดไปเป็นไปได้ว่าถูกออกแบบมาคนละช่วงเวลาไม่ก็คนละคนคุมงานอยู่อย่างไรก็ตามเมนูสีร้อนแรงนี้ก็ถูกเอาใจใส่ไม่แพ้เนื้อหาอื่นจากที่นั่งสังเกตดูเนี่ยจะบอกว่าเมนูมันรันแบบ 3D อยู่ก็ไม่ผิดนะตัดสินจากไอ้เจ้า EVA ที่ลอยๆอยู่ซ้ายมือตอนอยู่หน้าหลักกับผังวงกลมหมุนชิวๆอยู่ข้างหลังนั่นแล้วเวลาไปต่อหน้าอื่นตัวโลโก้มันก็มีแอนิเมชันของมันนิดหน่อยแต่ที่ทำให้เชื่อว่าเป็น3มิติก็มาจากที่พวกตัวเลือกมันสเกลกับขนาดหน้าจอถึงแม้อัตราส่วนข้างๆจะไม่มาตามแต่พวกตัวอักษรก็ยังดูคมชัดดีและตัว EVA ก็เช่นเดียวกันส่วนพวกที่ไม่สเกลด้วยจนภาพแตกมันก็เห็นได้ชัดตั้งแต่ชื่อเกมเองไปจนถึงกราฟิกตรงแถบแยกหมวดหมู่ในโหมดเนื้อเรื่องจะได้เห็นบ่อยเพราะเกมนี้มีหน้าข้อมูลที่จำเป็นต่อการผ่านด่านมาให้เวลากดพักอย่างภารกิจของแมปข้อมูลเชิงประสิทธิภาพสำหรับคนที่อยากทำคะแนนไว้อวดเพื่อนแผนที่โดยรวมที่ติดปัญหาเรื่องซูมนิดหน่อยแล้วก็หน้าข้อมูลพร้อมโมเดลส่วนนี้เกมเอาโมเดล3มิติมาให้ดูเลยพร้อมกับแปะข้อมูลอธิบายสิ่งของทุกอย่างที่สัมผัสพบเจอและทำลายจะถูกบันทึกลงฐานข้อมูลพร้อมคำอธิบายและคำแนะนำความเหมาะสมเมื่อต้องเผชิญหน้าจุดที่เราว่าเจ๋งที่สุดในหน้าข้อมูลก็ไม่พ้นการที่เขาเอาโมเดลมาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยไม่พอผู้เล่นยังสามารถจับพลิกหามุมได้ตามใจชอบแต่ก็ระวังความฟรีสไตล์หน่อยเพราะดูสิกับหัวกับหางไปหมดละก็ถือเป็นไฮไลท์สำหรับโลก 3D ที่เพิ่งเปิดใหม่ทีนี้เนี่ยไอโชว์เคสโมเดลมันไม่ได้อยู่แค่หน้าพักเกมที่เดียวมีอีกที่พวกเขาใช้อวดงาน3มิติเพื่อสร้างความไฮป์ให้กับเหล่าผู้เล่นนั่นก็คือหน้าต่างตอนลงเกมคำว่าลงเกมหรือ install อาจจะไม่ดูหวือหวาเท่าไหร่กับชาวเกมสมัยนี้แล้วทว่าในยุคเกมมาจากแหล่งบันทึกข้อมูลในรูปแบบแผ่นเนี่ยมันคือการทดสอบความอดทนอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับ Renegade เราต้องใช้แผ่น CD เพื่อเอาข้อมูลเกมลงเครื่องขอข้ามเรื่องความเร็วแผ่นกับฮาร์ดดิสก์ยุคก่อนไปละกันเพราะสุดท้ายก็คือต้องนั่งรอหลายนาทีโดยที่สลับหน้าต่างไปดูอย่างอื่นไม่ได้ Oh, brother, this guy stinks! ทำให้มันเป็นการออกแบบกราฟิกเล็กๆน้อยๆกับหน้าต่างพวกนี้เพื่อที่คนรอจะได้ไม่เบื่อซะก่อนแต่ของ Renegade มีการยกระดับขึ้นไปอีกก็คือพวกเขายกหน้าเมนูในเกมมาใช้ในหน้า Install ด้วยรวมถึงโชว์โมเดลทหารในเกมในท่าเดินและวิ่งแถมมีช่วงต้นนิดหน่อยที่ทำกราฟิกบอกเล่าว่านี่คือการเข้าระบบครั้งแรกเราพอกับการย้อนวัยแค่นี้ก่อนแต่ยังไม่ไปไหนจากหน้าเมนูนะเราอยากจะพูดถึงเสียงในเกมต่อและขอเริ่มจากเพลงประกอบในเมนูเนี่ยแหละสำหรับเรามันคือหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Renegade เลยนะพวกเพลงประกอบระหว่างเกมเนี่ยมันแตกออกมาเป็น2พวกคือคัสซีนหนังกับเพลงช่วงวิ่งยิงช่วงที่บอกเล่าเรื่องก็จะมีการผสมเครื่องดนตรีออร์เคสตรามาหน่อยเพื่อความแกรน Dr. Charles Olivetti confirmed that heavy casualties were sustained by Nod forces. แต่ส่วนมากเพลงจะไปทางแนวเทคโนผสมร็อกมากกว่าซึ่งก็เจอได้เวลาลงพื้นที่เป็นตามเทรนด์ยุคนั้นแหละจังหวะช้าเร็วตามสถานการณ์และภารกิจมันก็มีการคุมธีมอยู่ในนั้นด้วยทำให้แต่ละมิชชั่นมีฟีลลิ่งที่ต่างกันออกไปแต่กับเราไม่ได้แคร์เท่าไหร่เนื่องจากเราต้องกดเสียงเพลงในเกมไปก่อนจะได้ฟังสิ่งที่พูดคุยระหว่างสถานการณ์ขับขันมันรู้เรื่องมันก็กลับมาที่เมนูและเพลงตรงหน้าที่ติดหูเราที่สุดมันเป็นเพลงเทคโนที่ชวนนึกถึงเทคโนโลยีจริงๆพวกอุปกรณ์ทันสมัยแต่ก็มีความน่าสงสัยในตัวแล้วก็โน้ตตรงนี้ที่เราก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่มันติดหูมาตั้งแต่เปิดเกมครั้งแรกแล้วพอมาคิดดูมันก็เข้ากับตัวเอกฮาบอกดีบนความที่เป็นคอมมานโดที่งานน่าจะไปทางรอบเรนเงียบๆ
แต่ตัวเองชอบใช้ระเบิดซะมากกว่ามาต่อกันที่เสียงเอฟเฟกต์กันหน่อยละกัน มองจากมาตรฐานไซไฟในยุคนั้นมันก็เหมาะสมดีเอาเป็นว่ามันก็ถูกที่ถูกทางแหละพวกที่เจอกันบ่อยๆแบบประตูเราไม่มีปัญหาระเบิดอะไรพวกนี้ก็ส่งไปทางฮอลลีวูดก็มีแค่ปืนที่อาจจะขัดใจนิดหน่อยเพราะบางเสียงมันก็เป็นช็อตสั้นๆที่เอามาเล่นให้มันซ้อนกันให้รู้สึกว่ามันต่อกันเป็นเสียงยาวๆปล่อยมือบางทีก็ตัดจบเอาดื้อๆเลยถ้าจะมีที่ติดใจก็คงเป็นพวกที่เสียงในคัสซีนกับในเกมไม่เหมือนกันจริงๆก็ไม่เหมือนกันหลายอย่างแหละแต่เราเจาะเสียงอยู่เป้าหมายคือปืนพก Time to rock and roll. ในคำอธิบายมันคือปืนเก็บเสียงในตัวแต่พอถึงตอนโหลดกระสุนใหม่เราว่าแมกกาซีนมันหนีบมือตายได้เลยนะถึงงั้นมันก็ยังเป็นอีกเสียงที่ติดหูมาเหมือนกันสุดท้ายที่ดูอ่อนสุดในเกมคือเสียงภาคด้วยความที่เกมอยู่ในยุคเดียวกับไทเบเรียมดอนเสียงบางอย่างก็ถูกยกมาจากเกมนั้นด้วยซึ่งก็อยู่ในโหมดที่เข้าใจได้แหละเสียงกรีดร้องเสียง HP หมดมันไม่ได้เค้นกันได้ง่ายๆในขณะเดียวกันพวกเขาก็อัดเสียงใหม่เข้าไปด้วยอย่างเสียงเจ็บของผู้เล่นที่เขาก็เอาไปใช้ทุกที่นะและแม่งก็เป็นอีกเสียงที่ติดหัวแต่อันนี้หนักสุดเพราะอย่างเวลาตัวเองเจ็บไอเสียงนี่จะดังขึ้นมาในหัวถ้าไม่ออกจากปากเราเองนอกจากนี้พวกตัวละครสมทบระดับกิ๊กกี้ก็เหมือนจะหานักพากย์สมัครเล่นมาไม่ก็รีบจนเขาไม่เข้าใจสถานการณ์ชัดสุดคือกลุ่มต่อต้านที่วิทยุเข้ามาตอนหมู่บ้านกำลังจะโดนมิสไซล์ถล่มมันค่อนข้างเนิบไร้ความเดือดร้อนสำหรับเราอะนะ All available personnel to the park. This is Resistance Radio. GDI, please don't leave us. นอกจากนี้ก็เป็นเสียงประกอบฉากอันนี้เจอได้ตอนท้ายในวิหารแห่งน็อตน่าจะเป็นพวก AI พ่อบ้านเนี่ยแหละเขาจะประกาศไปเรื่อยแบบเนื้อหาไม่เกี่ยวกับอะไรที่เกิดขึ้นก็ตาม There's no business like show business. Intruder alert. Alert cancelled. Intruder alert. Intruder cancelled. ทว่าปัญหาไม่ได้จบอยู่แค่นั้นสคริปต์ที่เล่นเสียงนี้ถูกตั้งให้เล่นวนเรื่อยๆขณะที่แมปยังไม่จบปัญหาของเราคือแม้แต่คัตซีนมันก็ยังจะเล่น Cancelled. Intruder alert. Intruder cancelled. ทำให้บทพูดบางอย่างโดนกลบเพราะว่าเป็นคิวเสียงพ่อบ้านพอดีและถ้าให้นั่งนึกอีกหน่อยเราจำได้ว่ามันก็มีอีกหลายครั้งนะที่เสียงภาคจะเล่นซ้อนกันเนื่องจากเราไปทิกเกอร์คิวพูดพอดีก็คงเป็นการตอกย้ำอีกรอบแล้วว่าเวสต์วูดในตอนนั้นยังไม่ชินกับเอนจินใหม่ Help me! Oh, please help me! Someone, anyone! มีอีกหัวข้อหนึ่งที่เราควรจะพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกแต่ตัดสินใจย้ายมาข้างหลังแทนด้วยความที่มันดูจะแซมไปกับหัวข้อนี้ได้นั่นก็คือเรื่องเกมเพลย์เราขอจับมารวมกับระบบมัลติเพลเยอร์ไปเลยละกันไหนๆก็เป็นจุดแข็งของ Renegade อีกจุดที่เราอยากให้หลายคนได้รับรู้ถึงแม้เกมจะเป็นแนว FPS ผสม Third Person แต่ในโหมดผู้เล่นหลายคน Westwood ก็ยังคงกลิ่นอายของ Command and Conquer ไว้นั่นก็คือการถล่มฐานฝั่งตรงข้ามน่าเสียดายที่การหาล็อบบี้แบบไม่ร้างเป็นเรื่องยากแต่ไม่ใช่ปัญหา Patch Tiberium Technology ช่วยให้เราสามารถสร้างห้องและเติมบอทเข้าไปได้พวกเขาถูกใส่โค้ดให้พร้อมออกรบและสร้างบรรยากาศการปะทะได้พอๆกับเวลาที่มีผู้เล่นอยู่งั้นก็มาที่เรื่องของวิธีการถล่มฐานฝั่งตรงข้ามกันเลยแผนที่โดยเฉลี่ยมีขนาดใหญ่เพื่อให้ฐานทัพไม่เบียดกันแต่ละฝั่งจะได้โรงกลั่นไทเบเรียมโรงปั่นไฟฟ้าฐานผลิตยานยนต์ฐานกำลังพลและอาคารป้องกันเมื่อเกมเดินทั้งสองฝั่งจะต้องสะสมทรัพยากรและป้องกันฝ่ายตัวเองพร้อมกับคอยบุกโจมตีอีกฝ่ายไม่ให้มีของเยอะกว่าฝั่งตัวเองได้ทรัพยากรที่ว่ามีทั้งคนทั้งยานพาหนะและค่าเครดิตอย่างหลังก็คือเงินในเกมและผู้เล่นสามารถหยอดกระปุกผ่านการกำจัดฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นยูนิตหรืออาคารหรือคุ้มกันรถแร่ให้ทำหน้าที่ได้ครบ1รอบเก็บเกี่ยวเขาคือ NPC ประจำทั้ง2ทีมที่แต่ละฝั่งมีได้แค่1เดียวทำให้รถขุดคันนี้มีค่าทั้งให้ป้องกันและทำลายถ้าเกิดคิดว่าก็แค่ปล่อยให้รถมันไปทำหน้าที่ก็พอคิดใหม่ได้เลยทุ่งคริสตัลมักจะถูกวางไว้ตรงกลางของแมปพอดีตรงกลางที่หมายถึงจุดระหว่างทั้ง2ฐาน AKA แนวปะทะแถมบางครั้งยังต้องแชร์ทุ่มกันด้วยแปลว่าทุกรอบเก็บเกี่ยวรถตักแร่จะหลีกเลี่ยงการเสี่ยงภัยไม่ได้หากไม่มีคนคอยดูแลพอมีเรื่องเงินเนี่ย
ก็จะมีเรื่องราคาและการแลกเปลี่ยนตามมานั่นก็คือยูนิตทหารและยานพาหนะนั่นแหละเหมือนในเวอร์ชัน RTS เลยขาดไปแค่พวกยานอากาศกับเรือส่วนตัวเลือกมีเยอะไหมกับฝั่ง GDI จะรู้สึกหลากหลายหน่อยเพราะใช้ตัวละครคอมมานโดที่เจอในแคมเปญส่วน NOT ดูจะแบ่งชนชั้นแปลกๆแฮะเอาเถอะอันนั้นเป็นส่วนของตัวละครเสียตังค์ตัวฟรีก็ต้องมีด้วยเพราะเงินอาจจะเป็นศูนย์ได้พวกทหารเริ่มต้นจะแบ่งคล้ายๆกันคือมีปืนกลใช้งานหลากหลายมีปืนลูกซองเน้นยิงคนปืนดาเมจระยะใกล้สำหรับยิงรถ Get your ass back here, boy! และวิศวกร Engineer. ก็คือมีหน้าที่แฝงคล้ายๆกับคลาสที่จริงๆคือเรื่องของปืนมากกว่าแต่ละกระบอกจะทำหน้าที่หนึ่งได้ดีกว่าอีกหน้าที่ซึ่งพวกที่ทำดาเมจจัดๆก็ไปตกอยู่ในกลุ่มเสียตังค์และหากใครใช้เวลาอ่านข้อมูลตอนเล่นเนื้อเรื่องก็จะรู้ว่าควรจะหยิบปืนไหนไปทำอะไรมีคำแนะนำเล็กน้อยว่าไม่ต้องหวังผลให้เท่ากับตอนเป็นฮาวอกนะคืองี้บางปืนจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อยิงพวก NPC ศัตรูที่ไม่มีเครื่องป้องกันเฉพาะทางปืนไฟและเลเซอร์คือพวกมันจะไหม้และยืนเต้นสลัดความร้อนพวกของทำจากไทเบเรียมจะทำให้สำลักและมีโอกาสกลายพันธุ์และไฟฟ้าก็ช็อตจนกระตุกแบบการ์ตูนพวกนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามสตันนานกว่าปกติและมันแทบจะเรียกว่าโกงเลยเมื่อใช้กับพวกบอสที่ไม่กันเอฟเฟกต์ส่วนพวกที่มีเอฟเฟกต์บัฟอย่างไทเบเรียมเจอไทเบเรียมก็จะกลายเป็นฮีลทำให้การเลือกปืนเป็นเกมแก้เกมสำหรับโหมดเล่นคนเดียวมันคือพัซเซิลและบริหารทรัพยากรสำหรับสนามรบผู้เล่นหลายคนมันคือการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์เพราะค่าเครดิตที่เสียไปถ้าสะสมอีกนิดก็อาจจะได้สิ่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์มากกว่าอย่างเช่นยานเกราะที่สามารถเก็บรวบฝั่งตรงข้ามได้ในไฟท์ก็มาต่อกันที่พวกรถถังกันเลยทั้ง2ฝั่งมียานพาหนะให้เลือกซื้อได้5หรือ6แบบตามธีมของฝ่ายตัวเอง GDI จะหนักแน่นแต่ช้า Today, Junior! น็อตเปราะบางแต่ปราดเปรียวยกเว้นตอนที่หันที่แก้สปีดตกไม่หายอันนี้เป็นทุกคันแต่ฝั่งสีแดงเขาเห็นชัดกว่าข้อดีของยานเกราะพวกนี้นอกจากความเร็วก็คือความปลอดภัยและความสามารถในการทำลายล้างถ้าเป็นยานที่ติดปืนกลดาเมจเข้าเนื้อก็จะสูงกว่าถ้าเป็นลูกมิสไซล์หรือปืนใหญ่พวกอาคารก็จะได้รับความเสียหายและแน่นอนการปะทะกันระหว่างรถพวกนี้ก็มีวิธีแก้ทางกันผ่านระยะยิงอีกแล้วทีนี้ถ้าหากคันไหนเสียเปรียบมันจะถือว่าเป็นการขาดทุนเลยไหมก็ไม่สักทีเดียวคลาสวิศวกรเป็นคลาสที่เรายังไม่ได้พูดถึงอาวุธของพวกเขาเพราะมันยูนิคมากปืนหลักของพวกเขาชื่อรีแพร์กันซึ่งก็ตามชื่อซ่อมได้ทุกอย่างตั้งแต่ยานเกราะไปจนถึงอาคารนอกจากนี้ถ้าเอาไปยิงเพื่อนทหารพวกเขาก็ได้ฮีลไปด้วยแต่นั่นยังไม่พอถ้าเผลอไปยิงฝั่งตรงข้ามพวกเขาก็จะได้ฮีลเช่นกันพูดง่ายๆว่าเป็นปืนที่บวกเลือดอย่างเดียวเลยและยังไปรวมเอฟเฟกต์กับปืนของเอนจิเนียร์คนอื่นได้เพื่อเพิ่มความเร็วในการฮีลทางทฤษฎีพวกเขาก็ดูจะเป็นคลาสซัพพอร์ตที่น่ารำคาญอยู่นะไปที่เรื่องความปลอดภัยของรถราต่อด้วยความสามารถของเอนจินในเวลานั้นน่ะทำให้คนบนรถจะปลอดภัยจากทุกดาเมจจนกระทั่งรถถูกทำลายและการระเบิดของยานพาหนะไม่มีผลต่อคนที่นั่งมาด้วยทำให้มันเหมือนม้าโทรจันชั้นดีที่แตกออกแล้วก็ยังมีภัยเล็กภัยน้อยหลงเหลืออยู่แล้วยิ่งแต่ละคันสามารถบรรจุทหารได้มากกว่า1คนจำนวนสูงสุดเราไม่แน่ใจแต่ในเมื่อรถคันหนึ่งสามารถนำส่งทหารได้อย่างปลอดภัยขนาดนี้หากเข้าประชิดจุดบอดของพวกป้อมได้ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อฐานเหมือนกันหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าถ้าเป็นกรณีอย่างยูนิตไม่ทำดาเมจแบบวิศวกรมันจะไปได้ผลอะไรแต่เราจะบอกว่ามองงั้นคือคิดผิดถนัดเลยเอนจิเนียร์เนี่ยแหละมือทุบตึกนอกจากปืนหลักแล้วทหารทุกคนจะมีปืนพกไว้สำรองที่ทำดาเมจได้แค่เฉพาะกับคนด้วยกันแต่แก่นการต่อสู้มันมียานพาหนะมาเกี่ยวตลอดทำให้อีกอาวุธรองที่จะมีติดตัวทุกคนคือระเบิดแต่โดยทั่วไปจะเป็นระเบิดจับเวลามีถือคนละ1ลูกไว้โยนใส่รถหรือฐานก็ได้ซึ่งในฐานเนี่ยก็จะมีระบบรองรับให้ทหารได้เครดิตในการทำลายพื้นที่ด้านในจะมีสิ่งที่เรียกว่า Master Control Terminal แปะอยู่บนกำแพงนั่นคือเป้าหมายสำหรับพลทหารเวลาบุกเข้าไปแต่ละอาคารก็จะมีคอมพิวเตอร์ของตัวเองและวิธีการโจมตีที่ดีที่สุดก็ไม่พ้นระเบิดวิศวกรก็มาซ่อมที่นี่ได้เช่นกันในขณะเดียวกันวิศวกรก็เป็นตัวอันตรายต่อแผงหน้าจอนี่ก็เพราะพวกเขาพกระเบิดมาเยอะกว่าเพื่อนตัวฟรีจะมีรีโมท C4 เพิ่มให้อีก2ลูกและถ้าเป็นตัวมีราคาตัวจับเวลาจะเพิ่มเป็น2 That's a lot of damage. และจะได้กับดักมาให้อีก6ลูก
ทำให้การปล่อยมือฮิวเข้าตึกฝั่งตรงข้ามไปเป็นอันตรายยิ่งกว่าที่หลายคนจะคิดแต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่โคตรอันตรายเสี่ยงทั้งคนบุกและคนรับเพราะมันทำลายตึกได้ในช็อตเดียวพร้อมๆกันก็ต้องใช้ความร่วมมือของเพื่อนๆด้วยสิ่งนั้นก็คือ WMD หรือ Weapon of Mass Destruction Now that's a lot of damage! สุดยอดอาวุธยิงฐานฝั่งตรงข้ามตอนเป็นเกมสร้างฐานมันคือหัวใจสำคัญในการป่วนศัตรูในเรเนเกดก็หนักไม่แพ้กันแถมได้เห็นความอลังการแบบใกล้ชิดทั้งสองฝั่งจะใช้ของไม่เหมือนกัน GDI เป็น Ion Cannon ปืนใหญ่อวกาศยิงอัดภาคพื้นดินเวลาทำงานนอกจากแสงเลเซอร์แบบในผับแล้วก็จะมีฝนตกลงมาด้วยส่วนน็อตยิงจรวดนิวเคลียร์ฟากฟ้าจะกลายเป็นสีแดงและเมื่อดอกเห็ดบานฝุ่นกัมมันตรังสีก็จะลอยอยู่ในอากาศอีกครู่หนึ่งสำหรับการใช้งานจะมาในรูปแบบอุปกรณ์ส่งสัญญาณสนนราคาที่ 1,000 เครดิตการใช้งานเหมือนวางระเบิดใน Counter Strike ก็คือมีช่วงเวลาในการติดตั้งแล้วพอวางเสร็จก็ต้องกันไม่ให้อีกฝั่งมาทำลายมันก่อนการยิงจะสำเร็จหากปล่อยให้กระบวนการสิ้นสุดลงก็คือทำลายอาคารไปเลย1อาคารนั่นยังไม่พอหากคิดจะปิดเกมเร็วไม่ลากยาวเพราะล็อบบี้มาตรฐานก็ตั้งเวลาไว้แค่30นาทีในอาคารฝึกทหารของแต่ละฝ่ายจะมีจุดตั้งเสาสัญญาณพิเศษอยู่นั่นก็คือเป้าหมายของการวางบีคอนหากวางจุดนั้นได้สำเร็จถือว่าเป็นอันจบเกมฝ่ายที่เป็นคนวางชนะไปเลยแต่ถ้าหากเป็นกรณีที่ยืดเยื้อจนหมดเวลาไม่ต้องห่วงทุกการฆ่าฟันมีคะแนนยิ่งของใหญ่ยิ่งคะแนนเยอะตามทีมไหนสะสมได้มากที่สุดหากฐานไม่พังหมดหรือโดนวางระเบิดที่จุดตายทีมนั้นก็จะชนะไปนั่นแหละคือภาพรวมของเกมผู้เล่นหลายคนในเรเนเกดมันไม่ได้เป็นการวิ่งมายิงเก็บแต้มกันซะทีเดียวถือว่าเป็นการออกแบบที่เหมาะสมกับชื่อ Command and Conquer เลยแหละด้วยการบริหารทรัพยากรที่พ่วงมาด้วยทำให้การปั๊มรถปั้นทหารมาตัดกำลังกันไม่ใช่แค่เรื่องของแก้เกมเอาแต้มสถานการณ์สามารถพลิกผันได้หากเกิดการร่วมมือกันในขณะที่อีกฝ่ายจัดกำลังป้องกันผิดพลาดเราหลุดจุดเล็กๆไปอีกจุดแต่มีความหมายมากหากพูดถึงการทำงานเป็นทีมเพื่อล้มอีกฝ่ายนั่นคือการบุกทางเท้าล้วนๆคือแบบนี้แต่ละแมปจะมีการปะทะกันแนวตรงและมีช่องลับหลบอยู่หลังฐานแต่ละฝ่ายอยู่หลังที่แปลว่าสามารถลอบเข้าอาคารกันได้เส้นทางพวกนี้จึงมีฟังก์ชันทั้งเป็นทางลัดไปแนวหน้าและเป็นพื้นที่รอบเร้นให้ผู้เล่นแอบไปบึ้มฐานของอีกฝั่งได้นั่นแปลว่ากลยุทธ์ระหว่างเกมอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหากการปะทะผ่านยานเกราะมันไม่ได้ผลหรืออย่างที่เกม Competitive เป็นทุกวันนี้คือใครสักคนจะปิ๊งไอเดียสุดแหวกที่คนตั้งรับก็แทบรับมือไม่ทันไม่ก็วิธีการคลาสสิกนั่นคือโถมด้วยจำนวนผ่านช่องที่เปราะบางที่สุดของศัตรูมาถึงตรงนี้เกมมัลติเพลเยอร์จะเดินยังไงเราไม่รู้นะแต่บนองค์ประกอบของยานเกราะและทหารที่นับเป็นคลาสที่มีหน้าที่เฉพาะมันก็ทำให้เรานึกถึงเกมน้องในกลุ่มผู้จัดจำหน่ายเดียวกันนั่นแหละและเหมือนกับว่ามันจะกินพื้นที่กันเองในตลาดทำให้ใครสักคนไม่ได้ไปต่อแต่นั่นก็ดูจะทฤษฎีสมคบคิดไปแฮะ Command and Conquer Renegade ถือว่าเป็นเกมคลาสสิกที่จะบอกว่าโลกลืมก็คงไม่ถูกแสงของมันเรียกว่าถูกกลบจากญาติในกลุ่มแฟรนไชส์ซะมากกว่าด้วยความพาเหล่ามาเป็นเกมเดินหน้ายิงแถมดูไม่ค่อยเคารพเส้นเวลาตัวเองเท่าไหร่บวกกับยุคนั้นอย่างน้อยในประเทศไทยอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้มีความเร็วสูงก็เป็นไปได้ว่าไอเดียสุดเจ๋งที่แพ็คอยู่ในโหมดผู้เล่นหลายคนจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรไหนจะมีโหมดฝึกซ้อมที่ดูจะหันกลับมาทำร้ายตัวเองเพราะมันมีเพียงแมปเดียวให้ผู้เล่นไปเผชิญเป็นผลให้ความนิยมไม่สามารถทำลายกำแพงของกลุ่มแฟนๆออกมาได้โชคดีที่ยอดขายยังสร้างความพึงพอใจให้กับทีมงานโปรเจกต์ลงสนามรบแบบมุมมองบุคคลที่1จึงมีโอกาสได้ไปต่อกับแฟรนไชส์แต่จะเรียกว่าไม่นานก็คงไม่ถูกสักเท่าไหร่นับตั้งแต่การวางขายเรเนเกดเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะมีเกมเดินหน้ายิงในโลกไทบีเรียมอีกหรือไม่ระหว่างนั้นเราก็เริ่มเอนจอยกับจักรวาลไซไฟหม่นๆนี่ตอนปี 2007 ไทบีเรียมวอร์สภาคที่ 3 ในตระกูลมหาภัยคริสตัลออกสู่ตลาดพร้อมกับคำโปรโมทว่าฝ่ายที่ 3 จะเข้าสู่สนามรบและพวกเขาเป็นเอเลี่ยนแล้วกับยุคที่กราฟิกกำลังก้าวกระโดดมีเหรอที่เราจะไม่ขอพ่อแม่ซื้อเกมนี้มาให้แน่นอนการได้เห็นพัฒนาการของเซจทำให้เราตะการตาไปกับสภาพแวดล้อมบนโลกที่ไทบีเรียมกลืนกินไปกว่าครึ่งส่วนถูกแบ่งแยกความมั่นคงสั่นคลอนเราในวัยเด็กนั้นแทบอดใจไม่ได้หากจะได้รับบทเป็นทหารลงไปปะทะในสนามรบที่สวยงามและหลากหลายขนาดนี้และความฝันนั้นก็เกือบจะเป็นจริงปี 2008 ไทบีเรียมเก
เกมเดินหน้ายิงตัวใหม่ในจักรวาลคริสตัลถูกเปิดตัวใช้ขุมพลังของ Unreal Engine 3 ขับเคลื่อนตัวเกมมุ่งเน้นเนื้อเรื่องไปที่โซนสีแดงแต่ลกร้างที่แร่ไทเบเรียมยึดครองไปได้ในขณะเดียวกันพวกเอเลี่ยนสครินก็กำลังกอบโกยผลประโยชน์จากแท่งมนุษย์ยูพวกนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคอมมานโดฝั่ง GDI และพาทีมของตัวเองบุกไปทำภารกิจกอบกู้โลกจากพาราดอนภาพและผู้มาเยือนทุกคนคงนึกไม่ออกหรอกว่าไอเด็กนั่นมันตื่นเต้นขนาดไหนตอนที่เขาเห็นสิ่งปลูกสร้างของสครินตรงกับอาร์ตเวิร์กที่ใส่ไว้ในไทเบเรียมวอร์สมันคือช่วงเวลาหลังจากภาค 3 ในโลกไทเบเรียมและเรากำลังจะได้ลงไปสัมผัสอันตรายนั้นแบบใกล้ชิดแรงกระตุ้นสูบฉีดมากขึ้นกับทุกครั้งที่อัปเดตความคืบหน้าถูกโพสต์จนกระทั่งเดือนกันยาของปีเดียวกัน EA ออกมาประกาศยกเลิกแต่ในความทรงจำเราคือเลื่อนแบบไม่มีกำหนดไม่แน่ใจว่าอ่านผ่านนิตยสารหรือเปล่านะอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดคือไทเบเรียมจะไม่ได้ออกมาให้แฟนๆได้ลิ้มลองมันถูกพับไปเพราะเกมไม่ได้มาตรฐานชาวเน็ตมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อโดยเฉพาะคนที่ชอบข่าววงในเป็นทั้งการจัดการบ้างแหละเป็นทั้งความยืดเยื้อบ้างซึ่งอย่างหลังก็ดันยิ่งน่าเชื่อถือเมื่อเราได้ค้นประวัติเกม Command & Conquer ที่ไม่ได้ผ่านขั้นเสนอไอเดียในขณะที่ทีมงานยังคงเป็น Westwood Studios แผนการอัปเกรด Engine W3D ก็ได้เกิดขึ้นพร้อมกับการสร้างภาคต่อให้กับ Renegade ในชื่อ Renegade 2 โดยเนื้อเรื่องจะจับช่วงยุคเวลาระหว่างยุค Red Alert 2 เข้าสู่ไทเบเรียมแต่หลังจากทดลองไปสักพักพวกเขาก็ย้ายเข้าสู่โลก Red Alert แบบสมบูรณ์และกะให้เนื้อเรื่องต่อจากเหตุการณ์ใน Yuri's Revenge ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทหารโซเวียตหลังแค้นความพ่ายแพ้ในศึกที่ผ่านมาทว่าความคิดนี้ก็ไปตันตรงไหนสักแห่งจน EA มาปิดกิจการ Westwood และปรับโครงสร้างจนได้ EA Los Angeles ที่รวมทีม Command & Conquer ที่ยังรอดอยู่หลังจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งไอเดียที่พยายามต่อลมหายใจให้กับ FPS ในตระกูลเกมวางแผนนี้ Project Camacho คือชื่อเรียกในเวลานั้นพวกเขาย้ายไปใช้จักรวาลของ Generals บทที่ผู้เล่นจะต้องรับยังไม่แน่นอนแต่พวกเขาก็จะให้มีการวางแผนผสมลงไปด้วยซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนไปและถ้าตามข่าวไทเบเรียมก็พอจะเห็นภาพที่ซ้อนกันของทั้ง2เกมหรือ Project Camacho ได้กลายเป็นไอเดียต้นของเกม Commando ก็ได้ไทม์ไลน์ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเจนมันบอกได้แค่ว่ามีความพยายามจะให้ FPS เป็นตัวเชื้อเชิญให้เกมเมอร์อีกจำนวนมากได้รู้จักกับชื่อ Command & Conquer ในมุมมองที่ไม่ใช่แค่คนบนฟ้าเราขอยอมรับว่าไอเดียของการได้ลงไปวิ่งเล่นบนโลกของเกมสร้างฐานเป็นอะไรที่ดึงดูดเรามากยิ่งกับคนที่โตมาจากกราฟิกที่ข้ามโลก2มิติมาที่3มันก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นว่าเทคโนโลยีมันพาเราไปไหนได้บ้างจะได้เห็นฐานก่อสร้างต่อหน้าไหมสเกลของอาคารต่างๆและทัศนียภาพที่มองผ่านสายตาคนหนึ่งคนมันจะว้าวขนาดไหนโดยเฉพาะกับโลกไซไฟซึ่งเราก็จะใช้ข้อความตรงนี้พูดถึงสภาพของ Renegade X สักหน่อยเรารู้ว่ามันมีเกมนี้และเราก็รู้ว่ามันโฟกัสไปที่ฝั่งมัลติเพลเยอร์ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของภูมิศาสตร์เท่าที่ตามอ่านมาเซิร์ฟเวอร์ที่แอคทีฟจัดๆจะไปกองกับฝั่งตะวันตกหมดและแน่นอนมันมีผลกับประสบการณ์ของเราแน่ถ้าไม่โดนเตะออกก่อนเพราะปิงสูงและที่สำคัญส่วนตัวคือมันไม่มีเนื้อเรื่องให้เราเสพเท่าไหร่คือได้ยินด้วยแหละว่ามีบทแคมเปญแต่เหมือนจะเป็นช็อตสั้นๆไม่ได้ตามแบบ Renegade ฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีแรงจูงใจกับเราเท่าไหร่อีกอย่างที่ต้องรับรู้ด้วยก็คือ Renegade X เป็น Passion Project ของแฟนๆที่ EA ไม่ได้ลงมายุ่งด้วยนั่นแปลว่าโลกของ Command & Conquer ยังเคลื่อนไหวได้โดยกำลังของสาวกและภาคต่อโดยสมบูรณ์ยังถูกแช่แข็งไว้สักแห่งหนึ่งฟังตัวเองแล้วมันก็คงเป็นความคาดหวังที่จะให้ทีมพัฒนากลับมาลองอะไรหำๆอีกสักครั้งทว่าหลักฐานเรื่องยอดขายมันชัดเจนไปแล้วเราจะไปโทษอีกเกมคงไม่ใช่เรื่องแล้วไหนจะเกมใหม่ๆที่เข้ามาในตลาดสิ่งที่เราหวังไว้ก็คงมีสภาพไม่ต่างจากทีมงานที่ต้องเก็บมันไว้ในที่รับตาคนแล้วค่อยมารำลึกจากเกมเก่าๆที่ยังพอเปิดได้น่าเสียดายคงเป็นคำที่อธิบายความรู้สึกเราได้ดีที่สุดเมื่อพูดถึงRenegadeที่ยังไม่มีภาคต่อเอาล่ะก็คงได้แต่ภาวนาว่าพวกเขาจะกลับไปเยี่ยมโลกในสภาพไทเบเรียมกำลังกัดกินอีกครั้งหลังจากที่จักรวาลมันปิดฉากไปแล้ว Kane's gone? Yeah, right. แล้วทุกคนล่ะหาก EA สามารถปัดฝุ่นให้กับ Command & Conquer ได้คิดว่าอยากได้เกมไหนมาสานต่อกันขอบคุณที่รับชมวิดีโอและจนกว่าเราจะเจอกันในครั้งหน้า